ตี 2เลยกลับบ้านเลยแล้วคุณทำไงวันแรกไม่เท่าไหร่บ่อยเข้าดิบ่อยเข้าแล้วก็บ่นพี่พศจะเอาคิวมันผู้ยิบผู้ยำหนีไม่ได้นะนอนอยู่สวนนั่งขายต้นไม้นั่งทำอะไรได้เยอะแยะเลยทำไมอย่างนี้พี่พศโอ้โกไม่เห็นเหรองานพี่ก็ทำแบบเขาก็หาเหตุผลมันอ่ะแล้วบอกว่าโอ๊ยเรื่องเยอะขนาดนี้ไม่ต้องตายไปพักหน้าก็ตายเลยเราก็บอกว่าเอ้าตายก็ตายก็ไม่ได้ว่าอะไรไม่กินเส้นกับผู้กำกับพี่พศอานนท์เขียนบทเลยแพนเค้กตายเลยเขาเป็นคนอย่างนั้นเขาเป็นคนอย่างนั้นเลยแล้วเขาเกลียดคุณเขาไม่ชอบคุณปุ๊บเขียนบททั้งแพนเค้กเนี่ยบอกตรงๆขาดไม่ได้ผมพูดตรงๆนะพศอานนท์ถ้าชีวิตคุณขาดผมเนี่ยคุณลำบากนะมันกี่ฉากกี่ตอนแล้วที่เป็นมีมในทุกวันนี้ไวรัลในติ๊กต็อกใช่แพนเค้กหนูไม่ใช่ไหมที่หนูเป็นคนคิดอะพี่พศพี่หนังพี่มีบทบทพี่เขียนบทอยู่ไหนแล้วไปทะเลาะกันเรื่องอะไรถึงแบบไม่เอาเลยงอนจุกจิกงอนกันเรื่องในจุกจิกแบบว่าบางทีแบบว่าก็มาย่างเล็งโอ้โห6 โมงถึงอ้าวแต่งหน้าทำผมแล้วข้าวแต่งหน้าเสร็จก่อนไปนั่งกินข้าวปั๊บเนี่ยเดี๋ยวเสื้อเปลี่ยนชุดก้นแล้วเดี๋ยวพร้อมถ่ายเลยเราก็เตรียม10 โมงก็แล้วยังไม่ถ่ายพักกินข้าวพักเที่ยงยังไม่ได้ถ่ายเลยยังไม่ได้ถ่ายพักกินข้าวพักกินเที่ยงเพราะเราก็ง่วงนี่บ่ายแล้วเนี่ยหนังเราก็ไปนอนในห้องนอนรอในห้องนักแสดงรอตื่นไปที4 โมงเย็นโกยังพักกินข้าวกินอีกแล้วโอ้เลี้ยงดีใช่ไหมไงกินข้าวครับพอกินพูดเดี๋ยวหมดอันนี้นะเดี๋ยวถ่ายในห้องนะโกนะกับพี่ลงนี่นะได้ถ่ายแล้วโอ๊ยเดี๋ยวก่อนนะเสื้อตัวเนี้ยมันใช่เหรอสีนี้หรือเปล่าตั้งหูนี้หรือเปล่าคอยนิวก็ใช่พี่พศไม่ใช่ดีเช็คไปเช็คมาไม่ใช่สีนี้แล้วไอ้ตัวนี้อยู่ไหนอยู่ที่ออฟฟิศขับรถมาไปเอามาต้องรอเสื้อตัวนั้นมีพักกินข้าวอีกไหมไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรแล้วก็นอนก็หลับนอนรอเสื้อแต่บ้านทีมงานมันปลุกพี่โก้ตี 2แล้วพี่พศบอกว่ากลับบ้านได้เลยค่ะกลับตรงนั้นมังนี้ตี 2เลยกลับบ้านเลยแล้วคุณทำไงวันแรกไม่เท่าไหร่บ่อยเข้าดิบ่อยเข้าแล้วก็บ่นพี่พศจะเอาคิวมันผู้ยิบผู้ยำหนีไม่ได้นะนอนอยู่สวนนั่งขายต้นไม้นั่งทำอะไรได้เยอะแยะเลยทำไมอย่างนี้พี่พศโอ้โกไม่เห็นเหรองานพี่ก็ทำแบบเขาก็หาเหตุผลมันอ่ะแล้วบอกว่าโอ๊ยเรื่องเยอะขนาดนี้ไม่ต้องตายไปพักหน้าก็ตายเลยเราก็บอกว่าเอ้าตายก็ตายก็ไม่ได้ว่าอะไรถ้าไม่มีเหตุผลนี้ก็โอเคไม่ว่ากันก็แบบน้อยๆคือน้อยๆกันน่ะพักต่อไปก็เดี๋ยวเอาปลาเด็ดฉีกมานะแล้วก็แพนเค้กไปเกิดก็จะปิดตัวโก้นะปิดตัวนักแสดงปิดตัวเลยปิดตัวนักแสดงไม่เอาแล้วพี่ไม่เอาแล้วพี่เหนื่อยมากเลยหอยแตกนี่ทำมาพี่ก็เหนื่อยแล้วก็แบบว่าทุกอย่างโอ้โหพักกินข้าวยังไม่กินนะยังหนูก็แบบเล่นซึ้งมากดราม่าเลยแบบอำลายแพนเค้กในใจเราก็รู้สึกไงว่าเราอยู่กันมากี่ภาคมันจะต้องปิดตำนานคำว่าแพนเค้กแล้วเนี่ยอุ่นไม่รู้สึกนะถูกป่ะก็เล่นแบบอินเนอร์แบบโอเคก็เล่นไปแบบอำลากันเรียบร้อยหนังออกฉายเรียบร้อยอีก3 เดือนพี่พศโทรมาก็เดี๋ยวพี่ขอคิวหอแถวแตกเลยนะเอาตายไปแล้วเนี่ยไปเกิดแล้วเลยเหรอหนูเป็นตัวอะไรอ่ะเอาก็แพนเค้กไงเอ้าก็พาเยอะหนูตายไปแล้วยมทูตก็จับผิดตัว